รู้หรือไม่โรคมะเร็งต่อมลูกหมากอาจเริ่มจากแค่ปัสสาวะผิดปกติเช่นปัสสาวะไม่พุ่งสะดุดไม่สุดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนหรืออาจมีเลือดปนที่น่ากลัวคือระยะแรกแทบไม่มีอาการรู้ตัวอีกทีอาจลามไปที่กระดูกและมีอาการปวดหลังน้ำหนักลดปัจจุบันการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ดาวินชีช่วยรักษาได้อย่างแม่นยำระดับมิลลิเมตรช่วยให้ผู้ป่วยมีแผลผ่าตัดขนาดเล็กเสียเลือดน้อยลงฟื้นตัวได้เร็วขึ้นลดโอกาสการกระทบการกลั้นปัสสาวะและสมรรถภาพตรวจเร็วรักษาทันโอกาสหายขาดสูงอย่ารอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือนซ้ำ